สียงอ่านนี้เพื่อผู้พิการทางสายตาและผู้ที่ไม่สะดวกในการอ่าน100นิทานล้านกำลังใจเพื่อการเติบโตทางจิตวิญญาณและความงดงามแห่งปัญญาแต่งโดยมาร์กาเร็ตเซลฟ์แปลโดยนาริตะอ่านโดยแสนหวานภาคที่4คุณค่าอันยืนยาว lasting values เรื่องที่46วาทะของผู้ได้รับเชิญ The guest speech มันเป็นโอกาสพิเศษของโบสถ์เมื่อทุกคนในชุมชนซึ่งอาศัยอยู่ในละแวกนั้นมานานกว่า200ปีได้ร่วมกันเฉลิมฉลองการอยู่ร่วมกันมานานอย่างยิ่งใหญ่สมาชิกของโบสถ์ต่างช่วยกันประกอบอาหารผู้คนในตำบลเพื่อนบ้านต่างได้รับเชิญให้มาร่วมงานโดยพร้อมเพรียงกันบาทหลวงผู้ประจำอยู่ที่โบสถ์แห่งนี้เป็นคนดีและเป็นที่เคารพรักของผู้คนทั่วไปไม่ว่าคนเหล่านั้นจะเป็นสมาชิกของโบสถ์หรือไม่ก็ตามเมื่อการรับประทานอาหารสิ้นสุดลงงานรื่นเริงก็เริ่มต้นขึ้นในงานนี้ท่านสาธุคุณได้เชิญผู้มีชื่อเสียงในวงการโทรทัศน์มาเป็นแขกพิเศษเพื่อกล่าวคำปราศัยด้วยซึ่งผู้คนต่างก็รอฟังกันอยู่ด้วยความคาดหวังอยากรู้ว่านักแสดงผู้นี้จะกล่าวอะไรบ้างและทุกคนก็ต้องแปลกใจที่เขาเริ่มด้วยการร้องเพลงสวดที่ทุกคนคุ้นเคยคือเพลงสวดชาม23ซึ่งมีชื่อว่า The Lord is my shepherd หรือพระเจ้าคือคนเลี้ยงแกะของฉันทุกคนต่างนั่งนิ่งเงียบรู้สึกดื่มด่ำประทับใจกับการที่นักแสดงผู้นั้นได้ขับร้องบทเพลงสวดที่ตนชื่นชอบและคุ้นเคยเมื่อเขาร้องเพลงสวดบทนั้นจบลงทุกคนต่างตบมือให้เขาด้วยความเต็มใจอย่างยิ่งแต่เขายังไม่จบเสียทีเดียวเพราะเมื่อเสียงปรบมือจางลงเขาก็ได้หันไปทางท่านสาธุคุณและขอให้ท่านได้ขับร้องเพลงสวดบทเดียวกันนั้นให้ทุกคนฟังโอ้พระเจ้าท่านสาธุคุณรู้สึกขัดเขินมันคงฟังไม่เข้าท่าเท่าไหร่นักหรอกหลังจากที่ทุกคนได้ยินการขับร้องที่ไพเราะของท่านแล้วพ่อเองก็ไม่ได้มีความสามารถในการเป็นนักร้องเลยใครได้ยินเข้าคงหัวเราะเยาะพ่อแน่แต่เมื่อนักแสดงผู้นั้นยังยืนยันซึ่งบาทหลวงก็จำใจลุกขึ้นยืนและเริ่มขับร้องบทเพลงดังกล่าวผู้คนต่างนั่งเงียบกริบขณะที่บทเพลงอันคุ้นหูลอยล่องอยู่ในอากาศยามค่ำคืนเห็นได้ชัดว่าเมื่อมาถึงตอนนี้ท่านสาธุคุณรูปนั้นได้ลืมไปแล้วว่าท่านอยู่ที่ไหนแล้วกำลังทำอะไรอยู่ท่านได้ใส่หัวใจและจิตวิญญาณเข้าไปในบทเพลงดังกล่าวแม้เมื่อท่านขับร้องเพลงนั้นจบลงบรรยากาศก็ยังปกคลุมด้วยความเงียบอยู่เป็นครู่ทุกคนต่างหลั่งน้ำตาด้วยความตื้นตันจนพูดไม่ออกก่อนจะระเบิดด้วยเสียงปรบมืออันกึกก้องบาทหลวงสุดตัวลงนั่งและนักแสดงผู้นั้นก็ได้กล่าวต่อว่าเพื่อนรักในที่นี้ทุกท่านคงจะเห็นแล้วว่า ถึ
ถึงแม้นข้าพเจ้าจะรู้จักบทเพลงนี้ก็จริงแต่ท่านสาธุคุณท่านรู้จักหัวหน้าคนเลี้ยงแกะด้วย